สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับอ้นเลยโทรไฮไฟนะครับวันนี้นะครับมาดูกันกับตัวนี้ครับสเตอริโอจูเนอร์นะครับของซัมซุยรุ่น T 3000นะครับ T 3000ตัวเครื่องสวยกริปนะครับหน้าปัดทำมาจากอลูมิเนียมนะเครื่องนี้ใช้ไฟ100นะครับตัวเลขยังเป็นขึ้นญี่ปุ่นนะครับถึง90แต่เราจูนขึ้นไทย87.5 ถึง 108ให้เรียบร้อยแล้วนะครับไฟภายน้ำสวยๆเลยถ้ากลางคืนจะสวยมากนะครับนี่ออฟเดี๋ยวดูตอนออนนะครับโอ้โหเรืองแสงเลยสวยครับไฟภายน้ำสวยสวิตช์ปิดเปิดนะครับตัวนี้เป็น Signal Tuning FM Stereo FM AM นะครับตัวนี้เป็นปุ่มFM Mode นะ Muting แล้วก็ FM Stereo AM Mono นะครับอยู่ในตัวเดียวกันเลยนะฮะตัวนี้เลือก FM AM นะครับที่หมุนขึ้นขนาดใหญ่ทำมาจากอลูมิเนียมนะครับตัวเครื่องสวยจิ๊บกริบหน้าปัดตำหนิน้อยนะครับด้านหน้าด้านบนด้านหลังนะครับใช้ไฟ100 โวลต์เอาพุทนะครับต่อเข้าขยายเสียงต่อหรือว่าต่อเข้าปรีแอมนะครับเพจนะช่องต่อสายอากาศนะครับ FM กราว75 300แล้วก็ AM การใส่สายนะครับนี่สายอากาศใช้แบบนี้เพียงเท่านี้นะครับสายอากาศโอ้โหไม่ซูมเลยครับกล้องสายอากาศนะครับยัดเข้าไปแล้วบิดนะครับนี่เท่านี้ก็อยู่นะครับเป็นเทคโนโลยีการล็อกสายไฟของซัมซุยนะครับนี่ครับซัมซุยจะทำแบบนี้นะครับยัดเข้าไปแล้วหมุนบิดนะครับตรงนี้เป็นในส่วนของด้านในนะครับเป็นลูกตุ้มถ่วงนะครับหมุนหาคลื่นยังสวยๆใสๆอยู่เลยนะครับโอ้ทุกอย่างครับสวยใสมากตำหนิน้อยนะครับด้านในนี่ยังสวยเลยเราจูนแบบไม่ช้ำนะครับโอ้สวยๆครับด้านในสวยๆมีเสาอากาศAM มาให้นะครับอยู่ในตัวแปะอยู่ด้านในนะครับเสาอากาศ AM ตัวนี้เป็นแก๊งเหล็กนะครับตัวนี้เป็นวงจรต่างๆนะหม้อแปลงก็อยู่ทางนี้ทางขวามือโอ้โหสวยงามครับตัวเครื่องสวยๆเรามาทดสอบเสียงกันครับตรงนี้เปิด muting on นะถ้าเป็น muting off ก็จะซ่าๆอย่างนี้ muting off ถ้า muting on ก็เวลาหมุนหาคลื่นนี่จะตัดเสียงซ่าออกนะครับผลิตมันชาตินี้ไหมล่ะคะจากทั้งหมดที่ดิฉันกล่าวมาพวกเราฝ่ายค้านจึงขอยืนยันว่ารัฐไม่ควรสนับสนุนให้การใช้คริปโตเคอเรนซีถูกต้องตามกฎหมายเป็นอย่างยิ่งค่ะเอาละฮะ4 นาทีเรียกได้ว่าดุเดือดมากเลยนะครับมาถึงก็ฉับเลยนะฮะโอ้เป็นรับประทานอาหารที่เป็นข้าวกล้องเนี่ยก็จะมีเส้นใหญ่รับได้เยอะจริงครับก็
ที่สงฆ์ซะอีกเพราะว่าได้เมตตากรุณาช่วยให้ประชาชนรอดพ้นจากความทุกข์ความ ที่ไอ้มองว่าน้องใจดำหากไปก็ได้แต่ซ้ำ ทูนิ่งทำงานนะครับ ถ้ายังไม่ถึงสถานีเนี่ยทูนิ่งไฟสีแดงเป็นลูกศรในตัวนี้จะติดนะครับซ้ายขวาอีโมโน มองเห็นหน้าเมียเหมือนดังกินเกลือจิ้มผิวมะนาวมองเห็นหน้าสาวเหมือนกินไข่ดาว แต่เป็นสิ่งที่ผมว่ามันน่าสนใจนะพี่เพราะว่าผมเชื่อว่าเด็กๆเนี่ยเดียวกันหรือว่าแต่ไม่ว่าเราจะเกิดด้วยมือที่สองครับ คงจะได้เชยชมกรุงธีราหรือเปล่าล่ะเนี่ย ต้องได้สิ นะครับแต่ทีนี้เขาจะรับยังไงรับมือยังไงเนี่ย ก็200นะครับ ประชาชนยังเห็นมีรถลาจอดอยู่น้ำท่วมแล้วก็ ขอบคุณมากที่เห็นว่ามีทีวีตามท้องถนนแล้วมีที่สังเกตวันที่8ไปจนถึงวันที่16นะครับ ให้ความดีเลยให้ความเลยเท่าไหร่เขายังเป็นพี่น้องที่คอยห่วงใยคือตำแหน่งที่เธอมอบให้ชัดเจนอยู่แล้ว รออีกสักหนึ่งข่าวนะพี่เนาะ อันนี้ของเมื่อวานตอนบ่าย จะเห็นนะฮะว่าเมื่อวานเนี่ย มันจะเข้ามาอาจจะเฉียดตอนเหนือของประเทศไทยหรืออีสานตอนบนนี่แต่การคาดการณ์ก็ยังไม่คิดว่าจะเป็นพายุไต้ฝุ่น ใช่ค่ะ ตลอดเส้นทางไม่มีช่วงไหนเลยที่คาดการณ์ว่าจะทวีกำลังขึ้นเป็นใต้ฝุ่น แต่ถ้าเทียบกับ7 โมงเช้าที่ผ่านมา เราก็จะเห็นว่ามีโอกาสที่มันจะทวีความรุนแรงถึงขนาดไต้ฝุ่นก่อนที่จะขึ้นฝั่งนะฮะ ผู้ชมเห็นภาพขวานะคะ ตรงที่เป็นกลมๆระบายสีทึบอะ ก็สั่งซุยนี่นะครับ บริษัทนี่ไม่มีแล้วนะครับ ไม่มีการผลิตแล้วนะครับ ใครได้ไปใช้งานใครได้ไปเก็บนี่ก็ถือว่าเป็นสมบัติเลยนะ สมบัติล้ำค่าเลยนะซันซุยเครื่องเสียงซันซุยนะครับ ตัวนี้เป็นซันซุยจูเนอร์นะที่3,000 AM ก็ติดนะ นี่เป็นทั้งปีศาจและเป็นทั้งเทพและปีศาจนะที่บอกไว้ก่อนนะ อันนี้ AM นะครับ ถือก็เป็นเทพถ้าคนมาร้ายถือก็เป็นในรูปแบบที่ถูกต้องผ่านกระบวนการได้เห็นกันใน AM ก็รับได้หลายสถานีนะ พ
มีเป็นคลิปมีหนัง สำนักงานปปสกระทรวงยุติธรรม สถานีวิทยุจ21 FM 94.5 เมกะเฮิรตซ์ขายวิทยุเพื่อความ ก็ถ้าใครสนใจนะครับคืนนี้นะครับ นี่เลยเบอร์โทร 0902236486 นะครับหรือว่าเข้าไปดูกันได้นะครับในเพจอ้นเลโทรไฮไฟนะอันนี้เป็นช่อง YouTube นะครับอ้นเลโทรไฮไฟอันนี้เป็นไลน์นะครับอ้นเลโทรไฮไฟเหมือนกันแต่ภาษาอังกฤษตัวหน้าเป็นตัวเล็กนะครับอันนี้ Facebook แฟนเพจนะครับอ้นเลโทรไฮไฟนะเบอร์โทรก็ตามนี้นะครับเดี๋ยวเราลงราคาพร้อมช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับในคำอธิบายด้านล่างนะครับก็เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับไฟสวยๆเลยไฟภายในกลางคืนจะสวยมากนะครับเห็นไหมโอ้โหสุดยอด